Well, now we've stopped at a ceramic museum. Hello, welcome. Oh. Hmm. All kinds of stuff here. หนูที่เดินไปดูที่มันผลิตอ่ะอ๋อลูกค้าสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะคะเริ่มตามถนนใหญ่ตรงไปอีก50 เมตรนะคะอาจจะมีที่ข้างในจะมีคนนำชมอยู่ด้านในนะคะลูกค้าเข้าไปด้านในได้เลยค่ะเดินตรงไปอีกหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ What'd she say? That way? This is a store for sale. Oh, okay, we gotta walk this way. Oh, okay. Oh, I see it. Oh, okay, over on the left. Some neat houses back in here. Temple right over there. No. I know, me too. No smoking, no idling. Huh. Maybe, I don't know. Hey, buddy. Thank you for your visit. Oh, it's nice and cool back here. This way? Yeah, this way. Ticket. Yep. สวัสดีค่ะค่ะถ้าเป็นวันนี้นะคะภาษาอังกฤษอาจจะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่ะ ค่ะเดิน ภาษาไทยได้เนาะโอเคค่ะ เราจะใช้เวลาประมาณ45 นาทีนะคะค่าเข้าคนละ100ถ้าเป็นคุณผู้ชายคนละ100ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามีใบขับขี่60 บาทได้ So your driver license 60 baht. If you don't have 100 baht. Oh, okay. ดูค่าเดินทางจากจังหวัดอะไรคะ เชียงใหม่ แล้วก็คุณผู้ชายเป็นของประเทศอะไรคะ 20 กว่าปีแล้ว อ๋อไม่ใช่ค่ะ อเมริกัน เราจะเก็บสถิติเฉยๆค่ะเจค่ะ 45 minutes walk. Okay. That long. No? ค่ะระวังเข้าชมไม่สัมผัสสิ่งใดๆนะคะค่ะเดี๋ยวจะนำชมเดินมาคุเทศเนาะ How much? ขอรบกวนสแกนอุณหภูมิแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์สีเขียวให้หนูด้วยนะคะ 150? 60 ไม้60 120 บาทค่ะ2 ฮะ ท่าน 2 คนเองเหรอ120 20? 40? น้ำเป็นบ้าน Yep. วิไทยวิชัด10 บาท โอเคค่ะ Thank you. อันนี้สามารถใช้เป็นส่วนลดเมื่อซื้อสินค้าที่ข้างหน้าได้เนาะค่ะจะเข้าห้องน้ำก่อนไหมคะห้องน้ำเราอยู่ด้านโน้นค่ะค่ะเดี๋ยวรอตรงนี้ได้เลยนะคะ What'd she say? Wait for the guy. It's a tour guide. ได้นะครับ Oh, by the thing. We gotta take our picture. Okay, 1. There. You want a picture with that? No. Huh. พี่อัมธนบดี
นะครับวันนี้อยู่กับผมเก่งนะครับขออนุญาตให้ไกด์นำชมในครั้งนี้โดยเราใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีโดยประมาณนะครับในการนำชมเราจะมาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยนะครับนี่คือประวัติผู้คนพบนะครับแร่ดินขาวนั่นเองนะครับตัวอย่างของแร่ดินขาวนะครับแล้วก็หลังจากที่อาปาอีนะครับได้พบแร่ดินขาวและนำแร่ดินขาวไปทดสอบนะครับปรากฏว่าเป็นแร่ดินขาวที่มีคุณภาพดีนะครับสามารถนำไปทำเซรามิกได้นะครับอาปาอีจึงได้ชักชวนให้ฝูงชาวจีนนะครับมาก่อตั้งโรงงานนะครับชื่อโรงงานร่วมสามัคคีนะครับผลิตสินค้าประเภททางการแข่งนั่นเองนะครับทางการแข่งต่างๆด้วยกันนะครับ I think anybody that's had Chinese food remembers those plates. Little designs on them. I remember seeing it when I was a kid. ประเทศจีนนะครับแล้วคนจีนนิยมนำสิ่งใกล้ตัวมาวาดลงไปในตัวถ้วยหรือตัวสินค้าเล็กนะครับยกตัวอย่างไก่นะครับดอกกระถางถ้วยต้นหญ้าอันนี้คือสิ่งของใกล้ตัวและอาที่ได้คนจีนเพียงนั่นเองและหลังจากนั้นก็ได้ทำให้การไปหายไปอยู่พักนึงนะครับแล้วก็ได้คุณคณะศิลป์ลองจะปั้นไหมครับนี่เป็นขั้นตอนการอันนี้ยกตัวอย่างนะครับหลังจากที่เราวาดเสร็จเราจะไปเผาในอุณหภูมิ750 องศานะครับเป็นระยะเวลา4 ชั่วโมงนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับก่อนเผาและหลังเผานะครับสีจะขึ้นออกมาแล้ววันหนึ่งว่าไม่ถึงด้วยเนี่ย อันนี้1 วัน 1 คนอยู่ที่ประมาณนี้จะเป็นส่วนของฉากที่ครับแต่ว่าผลิตติดอยู่ฝั่งมันสวยครับครับอันนี้เป็นการติดรูปรอบสติกเกอร์นั่นเองนะครับลายที่ละเอียดมากคนงานเพียง1 คนใช้ระยะเวลาการสร้างอยู่ที่1 ปีด้วยกันนะครับในการสร้างนะครับนะครับเราจะเริ่มสุกทำการสุกนั่นเองเราจะไล่ลำดับอันนี้ก็เป็นการทำ1 วัน 1 คนสามารถทำได้ถึง1,000 ใบนั่นเองนะครับครับหลังจากที่เราลงสีเสร็จนะครับเราก็จะWell, there you have it. If you wanted to know where your chicken bowls were made, that's where they're made. Now we're off to the hotel room and then off to pizza tonight.